แสงแดดยามสายสาดส่องลงมาตามแนวภูผาท้องฟ้าสีฟ้าใสตัดกับสีเขียวของป่าใหญ่ที่ทอดยาวสุดสายตาเสียงนกก้องกังวานเป็นระยะประหนึ่งบทเพลงของธรรมชาติที่ไม่มีวันขาดตอนข้างหน้าเป็นพื้นป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวแต่ภายในถ้ำเย็นสงบมืดและมั่นคงราวกับการเวลาได้หยุดนิ่งชายหนุ่มผู้หนึ่งก้าวเท้าเข้าสู่ปากถ้ำเขาหยุดยืนอยู่ครู่หนึ่งสูดลมหายใจลึกๆราวกับจะดื่มด่ำเอากลิ่นดินและไอเย็นจากหินผาเข้ามาไว้ในกายก่อนจะก้าวไปยังจุดที่เหมาะสมก่อนอินเรียบที่อยู่ตรงปากถ้ำเหมือนถูกจัดวางไว้เพื่อรอให้เขานั่งตั้งแต่แรกเขาค่อยๆนั่งลงอย่างมีสติจัดกายให้นิ่งหลังตรงมือวางซ้อนกันบนตักลมหายใจเข้าออกเริ่มปรับจังหวะจากความรีบเร่งของการเดินทางให้กลายเป็นจังหวะที่ช้าและมั่นคงขึ้นทีละน้อยเสียงใบไม้ไหวอยู่ภายนอกเสียงนกที่โต้ตอบกันเป็นช่วงๆไม่ได้ทำให้ใจฟุ้งซ่านตรงกันข้ามกลับกลายเป็นสัญญาณเตือนว่าธรรมชาติยังคงดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ในทุกลมหายใจเช่นเดียวกับลมหายใจของเขาในขณะนี้เมื่อตาคลี่ปิดลงความแตกต่างระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในค่อยๆจางหายปากถ้ำกลายเป็นดังประตูสองบานหนึ่งเปิดสู่ป่าเขาและแสงแดดอีกบานหนึ่งเปิดสู่ความสงบที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาเองเวลาผ่านไปไม่กี่นาทีความคิดฟุ้งซ่านยังคงแวะเวียนมาเหมือนเมฆบางลอยผ่านท้องฟ้าเขาเพียงแต่เฝ้ามองไม่ปลักใสไม่ดึงดูดรอจนกระทั่งมันผ่านไปเองเจ็ดเสียงนกที่ร้องแล้วเงียบหายเสียงลมที่พัดแล้วสงบทุกสิ่งมีมาแล้วไปบางครั้งเขาปรับกายเล็กน้อยเคลื่อนเขาหรือผ่อนไหล่ที่เกร็งแต่ทุกกายขยับนั้นเต็มไปด้วยสติไม่ใช่เพราะความไม่สบายใจแต่เป็นการยอมรับธรรมชาติต้องการความสมดุลการขยับจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติไม่ใช่สิ่งรบกวนดวงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนสูงขึ้นแสงที่ลอดเข้ามายังปากถ้ำเปลี่ยนมุมเกิดเป็นเงาไหวบนพื้นหินและแสงเงาเล่นกันเหมือนการเต้นรำของธรรมชาติแต่สำหรับชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนั้นทั้งหมดคือบทเรียนการเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงที่แม้แต่เงาทอดอยู่ตรงหน้าใจเขาเริ่มนั่งขึ้นทีละน้อยเสียงภายนอกไม่หายไปแต่กลับกลายเป็นเสียงส่วนหนึ่งของความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่การใช้ปราศจากเสียงอาจคือการเป็นมีเสียงโดยไม่ถูกรบกวนด้วยมันเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งของการนั่งสมาธิเขาลึกขึ้นความคิดถึงอดีตและอนาคตค่อยๆมาลายไปเหลือปัจจุบันอันสดใสที่ห่อหุ้มด้วยลมหายใจการที่นั่งตรงปากถ้ำราวกับเป็นเพียงก้อนหินหนึ่งค่อนใจในภูผาไม่มีตัวเขาไม่มีความเป็นฉันมีเพียงการนั่งและการหายใจ
ในขณะนั้นก็เริ่มสังเกตสิ่งเล็กน้อยที่ไม่เคยเห็นเสียงหยดน้ำจากเพดานถ้ำที่ตกกระทบพื้นหินอย่างเป็นจังหวะความเย็นที่พัดออกมาจากถ้ำภายในสู่ผิวกายความหยาบของก้อนหินที่รองรับร่างกายทั้งหมดกลายเป็นประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ไม่ใช่สิ่งรบกวนแต่คือสิ่งย้ำเตือนว่าเขายังอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่เมื่อสมาธิกลายเป็นความสงบลึกเสียงหัวใจเต้นชัดเจนขึ้นไม่ใช่เพราะความฟุ้งซ่านแต่เพราะใจที่นิ่งพอจะได้ยินความเคลื่อนไหวของกายชัดเจนทุกการเต้นของหัวใจสอดประกายกับเสียงป่าและสายลมจนเขารู้สึกว่าไม่ต่างอะไรจากธรรมชาติรอบตัวเวลาล่วงไปเกือบครบ8 นาทีแสงแดดข้างนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนของสายใกล้เที่ยงชายหนุ่มคนค่อยๆขยับร่างลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวายบัดนี้สงบและมั่นคงเขามองออกไปยังป่าใหญ่ตรงหน้าทุกสิ่งยังคงเหมือนเดิมนกยังบินใบไม้ยังไหวน้ำยังไหลแต่ใจเขาเปลี่ยนไปปากถ้ำดูเหมือนเพียงที่พักพิงจากแสงแดดกลับกลายเป็นสำนักกรรมฐานที่เชื่อมโยงเขากับสรรพสิ่งโดยไม่รู้ตัวเขาลุกขึ้นช้าๆโค้งศีรษะเล็กน้อยราวกับแสดงความเคารพต่อภูผาและป่าที่มอบความสงบให้ก่อนจะก้าวออกไปด้วยกายที่มั่นคงและใจที่เบิกบานภาคถ้ำในเรื่องนี้เป็นดั่งสะพานเชื่อมของโลกแห่งเสียงและแสงกับโลกแห่งความสงบภายในการนั่งกรรมฐานที่นั่นจึงไม่ใช่เพียงกิจกรรมส่วนตัวแต่เป็นการหลอมรวมกับธรรมชาติกลายเป็นประสบการณ์แห่งความตื่นรู้ที่ดำเนินไปตามเวลา